เราจะไปต่อกันที่อีกหนึ่งจังหวัดนะครับก็คือที่สุราษฎร์ธานีนะครับพายุกำลังจะเข้าที่นั่นนะครับซึ่งอยู่ติดกับนครศรีธรรมราชครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากพายุปลาบึกไม่น้อยล่าสุดสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับไปติดตามกับคุณคณิษฐา อมรเมธวรินทร์มีรายงานสดเข้ามาครับเชิญครับค่ะคุณจามอนคุณธยมัยคะแม้ว่าที่นี่นะคะฝนจะเริ่มเบาบางลงแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอดอนสักแห่งนี้ยังมีการเฝ้าระวังอย่างสูงสุดนะคะเนื่องจากเป็นอำเภอรอยต่อระหว่างอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเราจะย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อช่วงบ่ายที่มีคลื่นลมแรงนะคะมากที่สุดก็คือบริเวณชุมชนบ้านเกาะแรดหมู่3ตำบลดอนสักอำเภอดอนสักค่ะแม้ว่าจะเคยเจอมรสุมมาหลายครั้งค่ะแต่ว่าพายุครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านๆมาสำหรับชุมชนบ้านเกาะแรดตอนนี้ก็มีอยู่103ครัวเรือนนะคะประชาชน318คนส่วนใหญ่ตอนนี้90%ค่ะอพยพออกไปที่ศูนย์อพยพต่างๆแล้วค่ะโดยเฉพาะที่ศูนย์อพยพวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์หรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะชาวบ้านที่ยังอยู่ที่หมู่บ้านตอนนี้ก็เป็นชาวบ้านกลุ่มสุดท้ายค่ะที่อาสาคอยดูแลทรัพย์สินแล้วก็เรือประมงนะคะของบ้านอื่นๆค่ะนอกจากชุมชนบ้านเกาะแรดแล้วนะคะก็ยังมีชุมชนบ้านหาดนางกำแล้วก็ชุมชนบ้านฝ่ายท่าค่ะซึ่งเป็น3ชุมชนที่จะได้รับผลกระทบที่หนักที่สุดค่ะก็ฝนที่ตกหนักในช่วงตลอดช่วงบ่ายนะคะยังทำให้ตำรวจทางหลวงกาญจนดิตค่ะต้องตั้งป้ายเตือนบนถนนเส้น 401 ให้รถที่มุ่งหน้านครศรีธรรมราชท่าสาราสิชนนะคะหลีกเลี่ยงจากเส้นทาง 401 ตั้งแต่แยกคลองเหลวอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปจนถึงอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยให้ใช้ทางเบี่ยงหมายเลข 44 และ 41 แทนนะคะล่าสุดตอนนี้ก็มีรายงานเข้ามานะคะว่าสามารถเปิดให้ใช้เส้นทางได้ตามปกติแล้วหลังจากที่ฝนเบาบางลงค่ะที่อำเภอกาญจนดิตนี่ยังต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาหลวงนะคะซึ่งน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงเนี่ยจะไหลออกเป็น2 สายค่ะทางหนึ่งก็จะลงสู่คลองหวานนะคะอำเภอกาญจนดิตและอีกทางหนึ่งก็จะลงสู่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะสำหรับภาพรวมศูนย์อพยพที่ตำบลดอนสักอำเภอดอนสักตอนนี้มีที่แรกก็คือศูนย์อพยพวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์นะคะอีกที่หนึ่งก็คือวัดท้องอ่าวส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือโรงเรียนบ้านนางกำรวมๆแล้วทั้ง3ศูนย์แห่งนี้ก็สามารถรองรับประชาชนได้ถึง700 คนค่ะเรามีโอกาสได้พูดคุยกับกำนันตำบลดอนสักนะคะบอกว่าสำหรับศูนย์อพยพวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์เนี่ยนะคะมีผู้อพยพมาอยู่มากที่สุดค่ะประมาณ400 คนเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นที่สูงแล้วก็ยังมีเขาบังลมค่ะสำหรับเรื่องอาหารการกินตอนนี้ก็ไม่น่ากังวลนะคะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลมีเทศบาลคอยมาดูแลเรื่องอาหารนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านนะคะนำอาหารมาบริจาคอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับศูนย์อพยพแห่งนี้ค่ะอย่างที่เห็นนะคะตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วยประชาชนมากมายนะคะทั้งเด็กแล้วก็ผู้หญิงค่ะก็จะมีการแบ่งโซนกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีโซนที่มีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงอีกด้วยค่ะเราจะลองมาพูดคุยกับครอบครัวนี้ดูนะคะคุณพี่สวัสดีค่ะอพยพมาจากส่วนไหนคะบ้านเกาะแรดหมู่3ค่ะตอนนี้ที่บ้านนี้เป็นยังไงบ้างคะก็ยังไม่ได้ลงไปดูเลยเพราะว่าขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้าอะค่ะเห็นว่าพายุครั้งนี้เท่าที่เราเจอเนี่ยแรงกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาใช่ค่ะกลัวมากด้วยขึ้นมาตั้งก่อนเช้ามืดเลยค่ะที่นี่อพยพกันมาอยู่กันกี่คนคะก็เนี่ยมาค่ะกับน้องครอบครัวแล้วก็รวมเลยหลายคนเลยหลายคนค่ะส่วนลูกชายติดอยู่ที่โรงเรียนที่ท่าสาราค่ะติดอยู่ที่โรงเรียนแล้วตอนนี้ติดต่อกันได้ไหมคะเนี่ยยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะนี่ก็คือพยายามติดต่อกันอยู่ใช่ไหมคะอันนี้น้องๆก็ยังอยู่กันตอนนี้แล้วเป็นไงคะอยู่ที่นี่รู้สึกปลอดภัยขึ้นไหมคะก็รู้สึกว่าปลอดภัยค่ะเพราะว่าดูว่าอาคารอะไรก็มันโตแล้วก็พอจะรับสภาพได้อะค่ะตอนนี้สิ่งที่เราเป็นกังวลนะคะมีอะไรบ้างไหมคะกังวลก็กังวลแต่ลูกอย่างเดียวเลยอยากจะขอลูกชายค่ะได้บอกว่าเห็นว่ามีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยค่ะที่ยังอยู่ที่บ้านเกาะแรดที่คอยดูแลทรัพย์สินให้เราอยู่ได้มีการโทรหาเลยไหมคะว่าบ้านเรายังอยู่ดีไหมเป็นยังไงบ้างก็ตะกี้น้องเขาก็ขึ้นมาบอกเหมือนกันว่าไปดูให้แล้วยังเรียบร้อยไปดูเรือแล้วก็ดูที่บ้านให้เพราะว่
ว่าบ้านเราก็ทำประมงกันทั้งหมดนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่นี่นะคะที่ตอนนี้ก็ยังต้องอยู่ที่ศูนย์อพยพค่ะ แม้ว่าก็ยังห่วงบ้านแล้วก็ห่วงทรัพย์สิน อย่างที่บอกค่ะว่ามีชาวบ้านส่วนหนึ่งตอนนี้ที่ยังอาสาเสียสละนะคะ ดูแลหมู่บ้านให้ ซึ่งชาวบ้านที่นั่นเราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยแล้วเขาบอกว่า แต่ถ้าพายุแรงขึ้นจริง ๆ ไม่ไหว ก็อาจจำเป็นต้องอพยพมาในคืนนี้เช่นกันค่ะ คุณจามอนคุณธัญมัยคะ